มาด้วยจ้าพี่น้องข้าวปุ่นชุดละ40 บาทได้หลายแห้งเด้อจ้ะพี่น้องได้หลายขนมจีนเส้นสดมันมีคนมาเนี่ยนะคนมาส่งของลมแห้งๆพี่น้อง40 บาทตะไคร้เจียวสือตะไคร้คลิปนี้ก็แค่นี้นะจ๊ะพี่น้องจ้าพอพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไม่รู้ก็ดิสเคมไม่ด้วยจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ